ผมสามารถยกออกแบบนี้ได้เลยนะครับเห็นว่าไวโอลินมันตั้งอยู่บนนิ้วโป้งเท่านั้นนะครับจะเห็นว่าตอนนี้มือซ้ายไม่ได้หนีบไวโอลินเลยนะครับและส่วนต่อไปที่ช่วยซัพพอร์ตไวโอลินนะครับนอกจากคอลลาโบนซึ่งเป็นส่วนแรกนั่นก็คือมือซ้ายนั่นเองนะครับคราวนี้คอของไวโอลินนะครับตั้งอยู่บนมือซ้ายลักษณะนี้นะครับสมมติว่าอันนี้เป็นคอของไวโอลินเนี่ยตั้งอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันจะยังมีช่องว่างอยู่ด้านใต้นะครับแบบนี้นะครับคราวนี้นิ้วโป้งของเรานะครับจุดสำคัญก็คือว่าห้ามบีบคอไวโอลินเลยนะครับงั้นมันจะทำหน้าที่เป็นขาตั้งเฉยๆที่วางไวโอลินลงไปบนขาตั้งแบบนี้นะครับแต่ไม่มีการบีบเอาไว้คราวนี้ผมจะลองทำให้ดูบนไวโอลินจริงๆนะครับเริ่มต้นจากเราก็เตรียมไวโอลินขึ้นมานะครับหาจุดของคอลลาโบนที่มั่นคงนะครับตามปกติใช้มือขวาจับไวโอลินไว้ก่อนนะครับปล่อยมือซ้ายลงจากนั้นเราจะยกมือซ้ายขึ้นมาแบมือออกมาลักษณะนี้นะครับจากนั้นหมุนให้เอาสันมือด้านนิ้วก้อยเนี่ยหมุนมาหาหน้าของเราแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็จะวางคอไวโอลินลงไปเลยนะครับลักษณะนี้คราวนี้ถ้าเกิดใครเปิดนิ้วโป้งแบบนี้มากเกินไปนะครับไวโอลินมันก็จะตกลงมาตรงท้องนิ้วด้านล่างตรงนี้นะครับอันนั้นก็แสดงว่าเปิดมากเกินไปนะครับแล้วก็ต้องหาจุดที่เหมาะสมนะครับลักษณะนี้นะครับยังมีช่องว่างอยู่ด้านใต้นะครับจากนั้นให้เราสไลด์มือของเรานะครับไปทางนู้นนะครับไปให้สุดเลยจากนั้นเราก็เช็คว่าข้อมือของเราต้องตรงนะครับทั้งแองเกิลด้านนี้แล้วก็แองเกิลด้านนี้ด้วยนะครับเราก็จะได้แล้วเราก็ใช้วิธีการเช็คแบบนี้นะครับใช้มือขวายกไวโอลินขึ้นมานิดหนึ่งแล้ววางลงไปแบบนี้นะครับพอได้ลักษณะนี้แล้วเราก็จะกลับไปทวนแบบฝึกหัดเดิมของเรานะครับยกขึ้นลงซ้ายขวาวงกลมกลับด้านตามนี้นะครับคราวนี้สำหรับมือซ้ายนะครับมีเรื่องที่จะต้องเช็คนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือจุดสัมผัสของนิ้วของเรากับคอของไวโอลินนะครับเวลาที่เราวางไวโอลินลงไปเนี่ยมันควรจะมีจุดสัมผัส2จุดถูกไหมครับนั่นก็คือด้านใต้ตรงโคนนิ้วของนิ้วชี้ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตรงนิ้วโป้งตรงนี้นะครับงั้นเวลาที่คอไวโอลินวางลงไปบนมือซ้ายของเราเนี่ยทั้ง2จุดเนี้ยควรจะช่วยกันซัพพอร์ตไวโอลินนะครับผมจะทำให้ดูแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราเตรียมไวโอลินขึ้นมาตามปกตินะครับคราวนี้ผมจะใช้มือซ้ายช่วยจับไว้ก่อนนะครับผมจะลองเปิดนิ้วโป้งเนี่ยออกมาแบบนี้นะครับแล้วดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าพอผมเปิดออกปุ๊บเนี่ยคอของไวโอลินเนี่ยก็จะตกลงไปที่ตรงท้องของนิ้วตรงนี้นะครับคราวนี้ถ้าเกิดบางคนที่เปิดนิ้วโป้งออกมาแบบนี้นะครับแต่ไวโอลินเนี่ยมันไม่สไลด์ตกลงไปที่ท้องนิ้วนะครับนั่นก็แสดงว่านิ้วโป้งของเราไม่ได้ช่วยซัพพอร์ตนะครับไวโอลินมันวางอยู่บนนิ้วชี้ตรงนี้เท่านั้นนะครับถ้าแบบนั้นก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ต้องเช็คก่อนเลยก็คือว่าข้อศอกของเราตั้งตรงๆแบบนี้หรือเปล่านะครับแล้วข้อมือของเราตรงหรือเปล่านะครับงั้นถ้าทุกอย่างเซตได้ดีเนี่ยมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้นะครับเปิดนิ้วโป้งออกไวโอลินก็จะตกลงไปนะครับแบบนี้นะครับงั้นช่วงแรกๆผมแนะนำให้เช็คแบบนี้บ่อยๆนะครับคราวนี้มาถึงอีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะครับที่จะช่วยเราเช็คว่านิ้วโป้งของเราเนี่ยไม่บีบคอไวโอลินไว้นะครับนั่นก็คือเราเตรียมไวโอลินขึ้นมาตามปกตินะครับจากนั้นเราก็จะลองสวิงข้อศอกดูนะครับไปทางซ้ายทางขวาช้าๆนะครับไม่ใช้คางช่วยนะครับจากนั้นลองดูนะครับเวลาที่เราสวิงไปทางซ้ายและทางขวาเนี่ยนิ้วโป้งของเราจะต้องสามารถขยับ
ลงขยับขึ้นไปตามข้อศอกของเราได้นะครับถ้าเกิดเราเจอภาพนี้นะครับขยับข้อศอกสวิงไปทางซ้ายทางขวาแล้วแต่ปรากฏว่านิ้วโป้งเนี่ยมันไม่ขยับตามนะครับนั่นก็เป็นสัญญาณว่านิ้วโป้งเนี่ยมันกำลังบีบคอของไวโอลินอยู่นะครับงั้นเราจะต้องคลายมันออกมานะครับแล้วก็ลองสวิงดูอีกครั้งนะครับก็จะเห็นแล้วว่านิ้วโป้งตอนนี้มันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปตามข้อศอกได้นะครับจากนั้นก็จะมีคำถามข้อหนึ่งนะครับนั่นก็คือว่าเราจะยกไวโอลินขึ้นมาด้วยวิธีการอะไรนะครับสำหรับผมแล้วนะครับการยกไวโอลินเนี่ยเราไม่ได้ยกไวโอลินด้วยมือนะครับไม่ได้ยกไวโอลินด้วยมือไม่ได้ยกไวโอลินด้วยนิ้วหรือแม้กระทั่งไม่ได้ยกไวโอลินด้วยแขนนะครับให้ลองทำอย่างนี้นะครับเราจะยกแขนขึ้นมาลักษณะนี้นะครับจากนั้นให้เราปล่อยข้อศอกของเรานะครับลงไปเลย relax มันก็จะสวิงลงมาค้ำไว้ที่ท้องของเราแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับให้เราดันข้อศอกของเรานะครับออกไปจากตัวของเราครับคราวนี้ผมจะใช้วิธีใช้มือขวาก่อนนะครับผลักข้อศอกซ้ายของผมเนี่ยออกไปจากตัวนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้มือด้านซ้ายเนี่ยขึ้นมาสูงเลยใช่ไหมครับก็จะเป็นเลเวลที่เราสามารถเล่นไวโอลินได้อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะซัพพอร์ตไวโอลินเราจะยกไวโอลินขึ้นนะครับเราใช้วิธีการดันข้อศอกของเราออกไปจากตัวของเราแบบนี้นะครับให้มันมีสเปซตรงนี้นะครับยิ่งสเปซเยอะเท่าไหร่ไวโอลินยิ่งสูงเท่านั้นนะครับงั้นถ้าใครเล่นแล้วเห็นว่าตัวเองมีสเปซตรงนี้น้อยนะครับอันนี้ต้องระวังนะครับถ้าสเปซน้อยแล้วไวโอลินมันสามารถยกขึ้นมาสูงได้นั่นแปลว่าเรากำลังใช้ไหล่ของเราในการยกไวโอลินขึ้นลักษณะนี้นะครับจะเห็นว่าสเปซตรงนี้น้อยแต่ว่าไวโอลินสูงนะครับอย่างนี้ไม่ถูกนะครับให้คลายลงมาครับคลายหัวไหล่เราลงมาปล่อยสบายๆนะครับตอนแรกใช้มือขวาช่วยก่อนมือขวาจับข้อศอกทางด้านซ้ายแล้วก็ดันมันออกไปจากตัวนะครับก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาแล้วโดยที่ไหล่ของเราจะไม่ยกนะครับจากนั้นเราก็ลองทำด้วยตัวของเราเองด้วยมือซ้ายเองนะครับคราวนี้ลองทำโดยมีไวโอลินบ้างนะครับผมใช้มือขวาช่วยประคองไว้ก่อนนะครับมือซ้ายก็จะลองทำแบบเมื่อกี้ดูนะครับพุชข้อศอกออกไปจากตัวนะครับปล่อยไวโอลินลงมาครับคราวนี้ก็จะสังเกตว่านิ้วเนี่ยมันก็สามารถขยับได้สบายๆแบบนี้นะครับคราวนี้ในช่วงแรกนะครับเมื่อเราฝึกตามที่ผมบอกไปแบบนี้นะครับรับรองเลยว่าทุกคนจะต้องเจอเหมือนกันก็คือมันเมื่อยนะครับคราวนี้เรื่องเมื่อยเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับเนื่องจากร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกพัฒนากล้ามเนื้อที่เอาไว้ซัพพอร์ตไวโอลินมาก่อนนะครับเนื่องจากเราใช้ shoulder rest มานานก็แนะนำว่าค่อยๆฝึกไปนะครับครั้งหนึ่ง5 นาที10 นาทีก็ได้นะครับแล้วพอเมื่อยเราก็พักก่อนนะครับพักสักแป๊บหนึ่งพอโอเคขึ้นแล้วเราก็ฝึกใหม่นะครับทำทีหนึ่งไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะครับแต่ทำบ่อยๆแต่ก็มีข้อควรระวังเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดเราเมื่อยในส่วนที่มันไม่ควรจะเมื่อยนะครับถ้าเกิดมันเมื่อยที่ตรงบ่าของเราหรือว่าคอของเรานั่นแสดงว่าเราทำผิดแล้วนะครับต้องกลับไปย้อนดูวิดีโอที่ผมแนะนำไปแล้วลองเช็คตัวเองดูนะครับคราวนี้ส่วนไหนที่จะเมื่อยนะครับส่วนที่จะเมื่อยเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนนี้นะครับส่วนของหัวไหล่ด้านข้างตรงนี้นะครับนั้นพอเราพุชข้อศอกของเราออกไปแล้วเนี่ยส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ดึงนะครับให้ข้อศอกมันสามารถออกไปจากตัวของเราได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมีอาการล้าแน่นอนนะครับอันก็อย่างที่แนะนำไปแล้วก็ค่อยๆฝึกไปนะครับแล้วพอเราทำไปบ่อยเข้าเนี่ยกล้ามเนื้อมันได้รับการพัฒนาแล้วจากนั้นมันก็จะไม่ค่อยเมื่อยแล้วนะครับคราวนี้หลังจากที่เราหัดแบบฝึกหัดที่ผมได้บอกไปนะครับได้สักระยะหนึ่งแล้วเราเริ่มจะคุ้นเคยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเริ่มมาหัด
โดยที่ใช้โบกันดูนะครับยังไม่ใช้คางช่วยนะครับให้เราลองเล่นสเกลธรรมดาง่ายๆเลยนะครับเอาสักออกเทฟเดียวก็พอนะครับยกตัวอย่างผมจะลองเล่น D major scale นะครับและเช็คบ่อยๆนะครับว่ามือซ้ายต้องไม่บีบไวโอลินแรงๆนะครับจากนั้นเราก็สามารถเล่นเพลงหรือแบบฝึกหัดอะไรก็ได้ที่เรากำลังเรียนหรือกำลังเล่นอยู่นะครับแต่ว่าลองเลือกแบบฝึกหัดหรือเพลงที่มันยังไม่มีการชิฟต์นะครับหรือไม่มีการวิบราโตนะครับลองเลือกแบบฝึกหัดเหล่านั้นมาลองเล่นดูครับเพื่อทำความคุ้นเคยกับการเล่นแบบใหม่แบบนี้นะครับสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ใช้ shoulder rest อยู่นะครับผมไม่ค่อยแนะนำให้เราหักดิบเลยโดยการเอา shoulder rest ออกไปเลยนะครับมันต้องใช้เวลานะครับในการที่เราจะเสริมสร้างกล้ามเนื้ออย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมก็แนะนำว่าลองหาอุปกรณ์ทดแทนพวกshoulder pad ต่างๆมาลองใช้แทนไปชั่วคราวก่อนนะครับเราจะค่อยๆลดระยะเวลาที่เราใช้ shoulder rest หรือว่าพวกฟองน้ำต่างๆลงนะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเวลาที่เราเล่นโดยที่ไม่ใช้ shoulder rest มากขึ้นเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดใครเคยซ้อมไวโอลินอยู่วันละ1ชั่วโมงนะครับเราก็อาจจะลองฝึกแบบฝึกหัดที่ผมให้ไปวันนี้เนี่ยลองดูสัก10นาทีนะครับจากนั้นอีก50นาทีเราก็อาจจะใช้ shoulder rest ไปก่อนหรือว่าใช้เป็นฟองน้ำทดแทนไปอีก50นาทีแล้วพอผ่านไปสัก1เดือน2เดือนเราก็ค่อยๆเพิ่มเวลานะครับจากเมื่อกี้ลองไม่ใช้ shoulder rest เนี่ยสัก5นาที10นาทีเราก็เพิ่มเป็น15นาที20นาทีดูนะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปแบบนี้นะครับเราก็จะพบว่าวันหนึ่งเราก็จะสามารถเล่นโดยที่ไม่ใช้ shoulder rest แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเมื่อยอะไรแล้วนะครับและนี่ก็เป็นพาร์ทที่2นะครับของการเล่นไวโอลินโดยที่ไม่ใช้ shoulder rest ในแบบของผมนะครับในพาร์ทถัดไปเนี่ยผมก็จะมาพูดต่อนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของ chin rest นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีส่วนสำคัญในการเล่นไวโอลินโดยที่ไม่ใช้ shoulder rest นะครับก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้กับ YouTube แล้วก็ Facebook ของ Wins Violin Studio ด้วยนะครับแล้วพบกันในพาร์ทต่อไปครับสวัสดีครับ